การทำงานของลำโพงดอร์เบลนะครับเมื่อมีคนกดดอร์เบลจะส่งเสียงเตือนเราจะเลือกเสียงเปลี่ยนเสียงหรือปรับระดับเสียงยังไงนี้เรามาดูนะครับในหน้าแอปพลิเคชันในตัวของดอร์เบลจะเห็นปุ่มแรกนี้นะครับเป็นตัวเอาไว้เทสว่าตอนนี้เราใช้เสียงอะไรอยู่ตัวที่2นี้เป็นตัวเมโลดี้เลือกว่าเราจะใช้เสียงไหนเราก็กดเลือกได้ตามใจชอบครับและตัวที่3เป็นตัวปรับระดับเสียงว่าจะเอาเบาหรือเอาดังนะครับ